ในเช้านี้ในสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกของปีอาทิตย์แรกของเดือนมกราคมผมเชื่อว่าเราทั้งหลายที่ตั้งอกตั้งใจจะรับพระพรจากพระเจ้าอย่างแน่นอน100%พระเจ้าจะทำสิ่งใหญ่ท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลายที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราพระเจ้าจะทำสิ่งใหญ่ท่ามกลางเราทั้งหลายที่ปรารถนาเหลือเกินที่จะให้ชีวิตของเราได้เป็นเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่และเกิดผลของพระเจ้าและผมเชื่อว่าในสิ่งที่เรายังคิดไม่ได้ในสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นในสิ่งที่เราเองไม่เข้าใจเนี่ยพระเจ้าจะทำบางสิ่งบางอย่างอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนเพราะว่าในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนี้เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามามากตอนนั้นแล้วเราได้เห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เวลานี้มีคนรับเชื่อพระเจ้ามากมายมีการเยี่ยมเยียนของพระยามาสุดมีการอวยพรของพระเจ้าในชุมชนของพระเจ้าคนเจ็บป่วยได้รับการรักษาการอัศจรรย์เกิดขึ้นแบบชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นประจำเกิดขึ้นทุกๆวันในพื้นที่ต่างๆของโลกนี้แต่ผมได้แต่คาดหวังว่าเราจะมีประสบการณ์อย่างนั้นบ้างท่ามกลางชุมชนของเราทั้งหลายที่นี่แต่อะไรล่ะเป็นเงื่อนไขที่จะสร้างให้เกิดประสบการณ์เหล่านั้นอย่างไรก็ดีนี่เป็นสัปดาห์แรกของเดือนวันนี้เพิ่งวันที่2นะ2 มกราเรายังต้องเดินกันอีก300 กว่าวันในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมก็เชื่อว่าเราหลายคนก็มีบรรยากาศที่ดีในครอบครัวในคนที่เรารักในครอบครัวในครัวเรือนมีบรรยากาศที่ดีแหละครับผมเชื่ออย่างนั้นหลายคนอาจจะได้เดินทางไปพักผ่อนไปทำกิจกรรมกับครอบครัวไปที่นู่นที่นี่ได้ให้เวลากับคนที่เรารักได้ใช้เวลาในทำในสิ่งที่ตัวเองเราชอบผมนั้นบอกกับภรรยาว่าเวลานี้สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคือนอนอยากจะนอนทั้ง2 วันโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยเพราะว่าดูเหมือนว่าตลอดปีที่ผ่านมานี่นอนไม่ค่อยพอบางวันได้นอนอยู่3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงไอ้ที่เขาบอกว่าต้อง6 หรือ 8เนี่ยผมไม่เคยมีในชีวิตนั้นผมเลยบอกว่าสิ่งที่ปรารถนามากที่สุดวันนี้คือนอนมันสัก2 วันกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนแต่ว่าถ้าคิดอย่างนั้นมันคิดนั้นสนุกแต่ทำจริงไม่ได้เพราะอะไรครับคงไม่มีใครนอนนานได้นานขนาดนั้นเราเพียงคงต้องมีกิจกรรมที่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราแต่ละคนก็ปรารถนาที่จะมีช่วงเวลาที่ดีให้กับตัวเราเองอย่างเช่นเราทั้งหลายที่ได้มีช่วงเวลาที่ดีให้กับครอบครัวให้กับคนที่เรารักแต่พี่น้องที่รักสิ่งที่เราต้องตระหนักเลยรู้ด้วยกันในเช้านี้ก็คือว่าเมื่อเราผ่านช่วงเวลาที่เป็นรอยต่อของสิ้นปีข้ามปีใหม่ซึ่งมันผ่านมาแล้วเรามีบรรยากาศที่ดีเราได้ทำหลายอย่างร่วมกันทำการครอบครัวทำการชุมชนทำการคนที่เรารักแต่สิ่งที่เราต้องตระหนักและเรียนรู้คือนับจากนี้ตลอดไปทั้งปีนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เป็นของจริงที่เราจะต้องเผชิญของจริงกำลังจะเริ่มครับและมันเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วและสำหรับบางคนจะเริ่มวันอังคารเพราะว่างานเปิดวันจันทร์หยุดอยู่ในของจริง300 กว่าวันกำลังจะเริ่มอย่าให้เราอยู่ในวงวนที่เรียกว่าเป็นบรรยากาศของสิ้นปีใหม่จนเราลืมไปว่าชีวิตจริงมันกำลังรออยู่ของจริงรออยู่นับจากนี้ไปตลอดทั้งปีที่เหลืออยู่นั่นต่างหากที่เป็นความจริงที่เราทั้งหลายต้องเผชิญและเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับเราแต่ละคนครับพี่น้องเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรและตั้งเป้าชีวิตของเราอย่างไรดีล่ะนั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดนั้นหัวข้อในเช้านี้ตั้งเป้าชีวิตมุ่งสู่ความเติบโตตั้งเป้าชีวิตมุ่งสู่ความเติบโตถ้าจริงๆเราทั้งหลายในฐานะที่เป็นคริสเตียนดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆจะผ่านไปสักกี่ปีก็แล้วแต่ตราบเท่าที่เรายังคงมีชีวิตอยู่เป้าหมายอย่างหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนทั้งการเราทั้งหลายคือเพื่อชีวิตของเราจะเป็นเหมือนกับพระเยซูเจ้าในทุกๆด้านและเพื่อชีวิตของเราจะสะท้อนแบบนั้นออกไปสู่คนรอบข้างและเมื่อเราดูเป้าหมายจากพระคัมภีร์เราพบว่าพระคัมภีร์ก็ได้ให้ภาพให้เป้าหมายแบบเดียวกันกับที่เราทั้งหลายควรจะต้องตระหนักและคิดนั่นคือไปจนถึงความไพบูลย์ในองค์พระเยซูเจ้าและนั่นควรจะเป็นเป้าหมายของเราทุกคนในปีนี้พี่น้องจำได้ไหมในเอเฟซัสบทที่4 ข้อ 13บอกว่าอะไรอ่านดูด้วยกัน
โตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือเต็มขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์เห็นไหมครับถ้าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือต้องไปถึงจุดที่เรียกว่าความไพบูลย์หรือความสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์และนั่นคือเป้าหมายของเราไม่ว่าจะปีไหนไม่ว่าจะปีไหนนี่คือเป้าหมายของคริสเตียนทุกคนคือพัฒนาชีวิตจนถึงความสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์ในทุกๆด้านและสะท้อนชีวิตแบบนั้นออกมาและนี่คือเป้าหมายเราดูอีกที่หนึ่งดีไหมในโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 28บอกว่าอะไรอ่านดูสิครับโดยด้วยสติทุกคนเพื่อจะได้ถวายทุกคนให้เป็นผู้ใหญ่แล้วในพระคริสต์เห็นไหมล่ะครับไอ้คำว่าสมบูรณ์ไพบูรณ์กับคำว่าผู้ใหญ่มันเป็นของคู่กันมันไปด้วยกันนั่นพระคัมภีร์เจ้าได้เปิดเผยและสำแดงทำการเราทั้งหลายอย่างนี้เราทั้งหลายควรมีเป้าหมายอย่างนี้คือชีวิตของเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่เต็มขนาดและมีความสมบูรณ์หรือมีความไพบูรณ์ในพระเจ้าชีวิตเป็นเหมือนพระเจ้าในทุกๆด้านและสะท้อนชีวิตแบบนั้นออกมานั้นในเราทั้งหลายที่กำลังดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าทำการเราแต่ละคนปีนี้กับพี่น้องจึงควรจะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะเติบโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งผมพูดเสมอหลายครั้งจำได้ไหมครับประโยคเดิมๆยิ่งเชื่อพระเจ้านานชีวิตต้องยิ่งเติบโตขึ้นยิ่งเชื่อพระเจ้านานความเชื่อต้องดีขึ้นยิ่งเชื่อพระเจ้านานชีวิตต้องดีขึ้นเชื่อพระเจ้านานยิ่งได้รับพระพรเชื่อพระเจ้านานยิ่งเป็นแบบอย่างเชื่อพระเจ้านานยิ่งรับใช้เกิดผลเชื่อพระเจ้านานชีวิตยิ่งเป็นท่อพระพรที่มากขึ้นมันควรจะเป็นอย่างนั้นในชีวิตของเรามันควรจะเป็นการยกระดับเหมือนเราเดินขึ้นบันไดเพื่อเราทั้งหลายจะเติบโตเต็มที่เต็มถึงขนาดความไพบูลย์ในพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ดังนั้นพี่น้องนี่คือเป้าหมายของเราตั้งเป้าในปีนี้ด้วยกันครับจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ชีวิตของเราจะมุ่งสู่การเติบโตในพระเจ้าเราจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรพระคำของพระเจ้าที่อยากจะเชิญชวนเราทั้งหลายอ่านเพื่อที่เราจะดูจากบทเรียนพระคำตรงนี้ปรากฏอยู่ในฟิลิปปีบทที่3ข้อ12ถึง16ไม่มีครับที่นี่ครับเพราะว่าต้องการให้เปิดพระคัมภีร์ดูครับฟิลิปปีบทที่3 12ถึง16อ่านดูครับพร้อมกันพี่น้องเปิดพระคำของพระเจ้าที่อยู่ในมือของตัวเองครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านผ่านระบบออนไลน์ถ้ามีเปิดถ้าไม่มีฟังครับฟิลิปปีบทที่3ข้อ12ถึง16อ่านด้วยกันมิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นผู้ไปเพื่อข้าพเจ้าจะได้ช่วยเอาไว้เป็นของตนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงช่วยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้วดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ช่วยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าข้าพเจ้ากำลังบำบัดผู้ไปสู่รับใช้เพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากทุกบนให้เราไปรับเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วจึงคิดอย่างนั้นและถ้าท่านคิดอย่างอื่นพระเจ้าก็ทรงโปรดให้เรื่องนั้นประจักษ์แก่ท่านด้วยแต่เราได้แค่ไหนแล้วก็ให้เราดำเนินตรงตามนั้นต่อไปอาเมนพระคำตรงนี้ช่วยเราได้เรียนรู้บางประการว่าชีวิตเราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้อย่างไรบางคนบอกว่าเมื่อเราได้รับความรอดแล้วก็เป็นว่าสำเร็จแล้วเรียบร้อยไม่ต้องสนใจอะไรใดๆอีกอยากจะใช้ชีวิตอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นนั่นไม่เป็นความจริงทั้งหมดพี่น้องเพราะเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์และได้เชื่อและวางใจและพระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราชีวิตของเราพระเจ้าเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วและเราควรมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์กาลาเทียบทที่2ข้อ20อ่านดูชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้าไม่ต้องอธิบายความซ้ำอ่านยังไงก็เข้าใจอย่างนั้นคือเราไม่ใช่เจ้าของตัวเอง
ไม่ต้องให้ใครมาตีความอ่านปุ๊บรู้ปั๊บว่าชีวิตของคุณไม่ใช่ของคุณเป็นของพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์ไถ่คุณแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเราควรมีชีวิตอย่างไร1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 20อ่านดูครับเหตุฉะนั้นท่านจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิดพี่น้องที่รักทั้งหลายชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วและเราควรมีชีวิตที่สะท้อนพระลักษณะพระเกียรติสง่าราศีของพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้าและนี่คือสิ่งที่เราควรจะตระหนักและพี่น้องครับทำให้ในช่วงเวลานี้เราทั้งหลายที่กำลังดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าเราต้องรู้ว่าเราได้รับความรอดแล้วยังไม่จบเราอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่าการชำระให้บริสุทธิ์เป็นช่วงเวลาที่สั้นยาวของแต่ละคนไม่เท่ากันถ้าอยู่นานก็ใช้เวลานานอยู่สั้นก็ใช้เวลาสั้นแต่ทุกกระบวนการทุกช่วงเวลาของชีวิตของคนนั้นๆไม่ว่าใครก็ตามเรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการชำระบริสุทธิ์เพื่อเราจะรับศักดิ์ศรีนิรันดร์จากพระเจ้าในวันที่เราเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้านั้นเมื่อเราอยู่ในโลกนี้หลังจากเราได้รับความรอดเราอยู่ในขั้นตอนหรือกระบวนการที่เรียกว่าการชำระให้บริสุทธิ์อะไรชำระเราพระคำของพระเจ้าอะไรชำระเราชุมชนของพระเจ้าอะไรชำระเราพระเยซูของพระเจ้าอะไรช่วยเราทุกอย่างที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกำลังเป็นกระบวนการที่พระเจ้ากำลังช่วยเราอยู่พระคำของพระเจ้าบอกว่าถ้าเราอยู่ใกล้พระเจ้านั้นมันห่างจากโลกโดยอัตโนมัติแต่เมื่อเราอยู่ใกล้โลกเราห่างจากพระเจ้าโดยอัตโนมัติถามว่าอะไรล่ะจะชำระเราโลกหรือพระเจ้านั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นเราจะมีชีวิตที่เติบโตได้อย่างไรเราจะดูผ่านฟิลิปปีที่เราอ่านเบื้องต้นอย่างน้อยสัก3 ประการในหัวข้อที่บอกว่าตั้งเป้าชีวิตมุ่งสู่ความเติบโตประการที่ 1เราต้องตั้งเป้าที่จะบากบั่นมุ่งไปนี่คือประการที่ 1ถ้าอยากจะมุ่งชีวิตสู่การเติบโตเราก็ต้องมีเป้าหมายที่จะบากบั่นมุ่งไปข้างหน้าเช่นกันข้อ 12 ฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อ 12บอกว่าอะไรมิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อข้าพเจ้าจะได้ช่วยเอาไว้เป็นของตนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงช่วยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้วพี่น้องถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่เติบโตกับพระเจ้าเราต้องมีเป้าหมายและเราต้องตั้งเป้าหมายที่จะเติบโตต้องมีก่อนนะครับมีและตั้งมันว่าเราจะเป็นอย่างนั้นและเราต้องมีทัศนคติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นอย่างถูกต้องคือเป็นทัศนคติที่เราเองอยากจะเติบโตบางคนรู้เป้าหมายแต่ไม่พยายามที่จะไปถึงเป้าหมายเพราะว่าทัศนคติตรงกันข้ามกับเป้าหมายรู้ว่าดีแต่ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นนั่นสำหรับบางคนนั้นทัศนคติเป็นเรื่องสำคัญที่เราอยากจะเติบโตและพี่น้องถ้าเรามีทัศนคติที่ถูกต้องเป็นทัศนคติที่ดีก็จะนำชีวิตเราสู่การเติบโตรู้ไหมเวลาที่ผมเรียนเรื่องหนึ่งเรื่องของการบำบัดผู้ติดยาเสพติดผมรู้เรื่องนี้ดีเพราะว่าผมเป็นกรรมการของมูลนิธิผู้บำบัดติดยาเสพติดในประเทศไทยวอร์ดอินนิดผมเป็นกรรมการมูลนิธิเรามีมูลนิธิอยู่ที่รัตภูมิเราต้องเรียนต้องเข้าใจต้องมีความรู้นั้นเมื่อเราเรียนเรื่องนี้อย่างหนึ่งที่ผมจำไม่ลืมคือทัศนคติของผู้ติดยาคือต่อยเรารักเขายังไงแล้วเราอยากจะช่วยเขายังแต่ถ้าตัวเขาเองไม่ยอมที่จะเลิกไม่มีทางเลิกได้นี่ผมเรียนเรื่องนี้จำไม่ลืมเขาต้องมาจากตัวเองก่อนอยากหลุดอยากเลิกอยากถอดถอนตัวเองและเมื่อนั้นเนี่ยเราช่วยได้ผมไปที่วิญญาณคิปเปอร์อิปโปมาเลเซียไปดูศูนย์ใหญ่ที่สุดในประเทศมาเลเซียไปนอนอยู่จำได้ไหมผมเคยเล่าไปนอนอยู่2 คืนนั่นแหละผมเคยเล่า 95% หายแล้วคนที่มาเนี่ยคือคนที่ไม่ใช่เป็นคริสเตียนนะครับที่เขามาเนี่ยคือคนในมาเลเซียคนท้องถิ่นเขาเรียกอะไรอะผิวดำๆนะมากันมาบำบัดอาจารย์เยเรมีคนที่เริ่มต้นศูนย์นี้ก็อธิบายความทั้งหมดผมจดจำไม่เคยลืมนั่นคือทัศนคติเป็นเรื่องสำคัญในการทำทุกอย่างแม้กระทั่งการเลิกยาเสพติดค
คือมาในสัมผัสคุยกันก่อนคุณมีความปรารถนาด้วยตัวคุณเองไหมหรือพ่อแม่คุณบังคับมาถ้าพ่อแม่คุณบังคับมากลับไปก่อนแต่ถ้าคุณมาด้วยตัวเองความตั้งใจของคุณเองเราจะช่วยคุณให้สำเร็จนั่นเป็นอย่างนั้นและสำเร็จครับตอนที่ผมไปดูมานะนั้นทัศนคติเป็นเรื่องที่สำคัญพี่น้องเราต้องมีทัศนคติที่อยากจะบำบัดผู้ไปที่อยากจะเติบโตที่อยากจะมีชีวิตที่ถวายแด่พระเจ้าเปาโลกล่าวว่าอะไรเป้าหมายของเขาคือที่จะรู้จักกับพระเยซูคริสต์เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์และเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูต้องการให้เขาเป็นนั่นคือเป้าหมายของเขาเปาโลทุ่มเทกำลังทั้งหมดเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนี้ได้ในชีวิตนี่เป็นแบบอย่างที่ดีทำการเราทั้งหลายพี่น้องเราไม่ควรใจสิ่งใดก็ตามนะพี่น้องมาดึงเราออกไปจากเป้าหมายนี้ดึงเราออกไปจากที่จะมีชีวิตที่ได้มีความสัมพันธ์และรู้จักกับพระเยซูพี่น้องเราไม่ควรให้สิ่งใดก็ตามดึงเราออกไปจากเป้าหมายนี้นะพี่น้องเราไม่ควรให้สิ่งใดก็ตามที่จะนำเราออกจากเส้นทางที่เราตั้งเป้าไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเราต้องไปให้ถึงต้องไม่อะไรมาทวงชีวิตของเราพี่น้องประเด็นสำคัญของเราแต่ละคนคือเป้าหมายและทัศนคติของเราในเรื่องการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้านั่นแหละเป็นปัญหาบางคนเป็นยังไงครับเขาไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเลยในการติดตามพระเจ้าอยู่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่ปัญหาใหญ่นะบางคนบอกว่ารับความรอดก็คุ้มแล้วพอแล้วใช้ชีวิตเรื่อยๆสบายๆชีวิตของคนเรานั้นจึงไม่มีผลอะไรที่โดดเด่นและไม่มีอะไรที่แสดงออกมามากมายนักแต่ตรงกันข้ามครับพี่น้องบางครั้งยังคงผิดพลาดแล้วก็วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าล้มเหลวในเรื่องเดิมๆแต่สำหรับบางคนที่มีทัศนคติที่ดีต้องการที่จะใช้ชีวิตอย่างที่มีเป้าหมายที่ถูกต้องให้พระเจ้าทรงพอพระทัยมีทิฏฐิสัมพันธ์และเจริญเติบโตกับพระเจ้าพี่น้องชีวิตคนเหล่านั้นดูเหมือนจะได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดดในบางครั้งและบางคนและชีวิตคนเหล่านั้นจะโดดเด่นแม้เขาผิดเขาจะเรียนรู้และก้าวเดินและลุกขึ้นและไปต่อนั่นเป็นอย่างนั้นคำถามคือทัศนคติของเราต่อเรื่องที่จะต่อเรื่องของชีวิตที่ติดตามพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรนั่นคือเราต้องตอบตัวเองก่อนตอบตัวเองก่อนครับก่อนที่คนอื่นจะตอบให้เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนเปาโลกำลังบอกเราทั้งหลายว่าในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเราต้องรู้ว่าอะไรคือเป้าหมายอะไรคือสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้ในชีวิตของเราในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แน่นอนไม่ใช่อย่างเดียวครับหรือเมื่อเรารู้แล้วครับเราต้องมุ่งตรงไปยังเป้าหมายนั้นนั่นคือหน้าที่ของเรานั่นเราต้องค้นหาตัวเองให้พบต้องให้รู้ถึงเป้าหมายต้องรู้ว่ามีอะไรบ้างที่เราจะต้องมุ่งหน้าไปต้องปากกันไปหาสิ่งนั้นการไปถึงเป้าหมายพี่น้องต้องใช้ความเพียรพยายามและอดทนนะครับนี่คือเรื่องสำคัญเราต้องใช้ความเพียรพยายามต้องใช้ความอดทนเพราะอะไรครับเพราะซาตานก็รู้ดีครับว่าถ้าเราไปถึงจุดนั้นแล้วมันจะเสียหลายอย่างมันจะพลาดหลายอย่างนั่นมันก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้จุดนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของคนของพระเจ้าหรือทำทุกอย่างเพื่อให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายมันขัดขวางเราเจ้าเปาโลจะบอกว่าอะไรครับให้เราต่อสู้อย่างเต็มกำลังความเชื่อใน1 ทิโมธีบทที่ 6อ่านดูสิครับข้อ11-12เจ้าเปาโลบอกว่าอะไรจงมุ่งมั่นในความชอบธรรมในทางของพระเจ้าในความเชื่อความรักความอดทนความอ่อนสุภาพจงต่อสู้อย่างเต็มกำลังความเชื่อจงยึดชีวิตนี้นั้นไว้ซึ่งพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านรับในเมื่อท่านได้รับเชื่ออย่างดีต่อหน้าพยานหลายคนจงต่อสู้อย่างเต็มกำลังความเชื่อเห็นไหมครับเจ้าเปาโลจึงบอกว่าเราต่อสู้อย่างเต็มกำลังความเชื่อสุดๆชีวิตของเราต้องสุดๆสิ่งที่แปลกประหลาดคืออะไรหลายคนพร้อมจะสุดๆกับทุกเรื่องแต่ไม่พร้อมจะสุดๆกับพระเจ้าสักเรื่องนี่คือเรื่องแปลกประหลาดหลายคนพร้อมจะทุ่มเทผมจะมุ่งมั่นผมจะบากบั่นอะไรคือหาความสำเร็จในตัวเองแต่ไม่พร้อมที่จะหาความสำเร็จให้กับพระเจ้าผ่านจากชีวิตของตัวเองหลายคนไม่พร้อมเป็นอย่างนั้นทำไมชีวิตของเขาคือเชื่อพระเยซูแล้วรับพระเยซูแล้วได้รับความรอดแล้วสบายเรื่อยๆเฉยๆไม่มีอะไรมากจึงเป็นอย่างนั้น
และสิ่งที่สำคัญมากกว่าคืออะไรเมื่อบางคนเป็นอย่างนั้นและอีกบางคนเป็นตรงกันข้ามกับคนแบบนั้นเกิดการขัดแย้งกันเกิดการต่อสู้กันอะไรมาทีหลังเราทำไมดีกว่ามาทีหลังเราทำไมเติบโตกว่ามาทีหลังเราทำไมก้าวหน้ากว่ามันเป็นอย่างนั้นอีกนี่คือปัญหาใหญ่และปัญหาใหญ่ที่ว่านี้มาจากเราทั้งหลายไม่ได้มีชีวิตที่ได้รับการพัฒนาจนถึงเรียกว่ามีความเติบโตในพระเจ้าอย่างแท้จริงทำให้เราเองนั้นสารวนอยู่กับสิ่งเหล่านี้เพื่อนใดดีเราไม่ชอบเพื่อนประสบความสำเร็จเราไม่พอใจดีๆนะบทเราไม่ได้มีลักษณะแบบที่ผมเคยเห็นมาคือยังไงครับคือถ้าเพื่อนประสบความสำเร็จนี่ไม่ชอบใจนะต้องพยายามดันด้นให้สำเร็จเหมือนกันนะหมายความว่าอะไรทำทุกอย่างทำทุกวิธีการทำทุกวิธีการเพื่อที่ยกระดับชีวิตและครอบครัวตัวเองให้เทียบเท่ากับคนบางคนที่กำลังเกิดขึ้นในคริสตจักรนี่เป็นท่าทีที่ไม่ถูกต้องเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าภายในเขานั้นไม่สะอาดและมีความคิดที่ไม่ถูกต้องนั่นขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องที่รักทั้งหลายวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรานั่นคือประการที่หนึ่งตั้งเป้าที่จะบรรลุไปคือไปถึงจุดที่พระเจ้านั้นได้ทรงกำหนดไว้ในชีวิตของเราประการที่สองครับประการที่สองตั้งเป้าที่จะลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียครับต้องตั้งเป้าด้วยนะครับที่จะลืมนะครับฟิลิปปีบทที่3 ข้อ 13อ่านดูครับข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ช่วยได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและน้อมตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าสังเกตดูพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียถ้าเราอยากเติบโตเราต้องตั้งเป้าชีวิตที่จะลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียด้วยเราต้องตั้งเป้ากับที่จะลืมสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราอาจารย์เปาโลคนเขียนมีเหตุผลมากมายครับมีเหตุผลมากมายที่จะลืมสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเขาจำได้ไหมเขาเป็นคนถือเสื้อคลุมเสื้อผ้าให้กับคนที่เอาก้อนหินไปขว้างสเตเฟนซึ่งสเตเฟนนั้นเป็นคริสเตียนคนแรกที่มีชีวิตโดยความเชื่อนะในกิจการบทที่7เราดูเนื้อหายาวแต่อ่านทั้ง2 ข้อที่57 58บอกว่าอะไรอ่านดูครับชื่อว่าซาโลเวลานั้นยังชื่อซาโลภายหลังพระเจ้าเปลี่ยนชื่อเห็นไหมครับทุกคนเอาเสื้อผ้ามาฝากไว้มากองไว้เพราะอะไรครับเพราะว่าเหมือนว่าฝ่ายสนับสนุนอยู่ตรงนี้นั้นเปาโลนั้นอยากจะลืมหลายอย่างที่ผ่านมาในชีวิตเขาทำหลายอย่างที่น่าเกลียดน่าชังทำความทุจริตของพระเจ้าคนจับคนฉุดกระชากลากถูกฆ่าซะก็เยอะนั่นเขาเขียนจากชีวิตของเขาว่าอะไรครับต้องทำอย่างนี้คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียถ้าไม่ลืมมันไปต่อไม่ได้ถ้าไม่ลืมมันเป็นเหมือนหนองที่พ้นจากเสพในชีวิตแล้วต้องลืมและลืมด้วยตัวเองไม่ได้ต้องขอพระเจ้าช่วยลืมจะบอกเราอะไรตั้งเป้าที่จะลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียพี่น้องเราทุกคนล้วนเคยทำในสิ่งที่ตอนนี้เรารู้สึกไม่ดีและอับอายแล้วเราต่างก็มีชีวิตที่รู้สึกเครียดเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่เราเป็นมาในอดีตมันอยู่ในชีวิตของเรามันต่างกับสิ่งที่เราอยากจะเป็นในสิ่งที่เราเคยเป็นมาพี่น้องอย่าให้อดีตเหล่านั้นนะครับหลอกหลอนชีวิตของเราเพราะว่าความหวังของเราอยู่ที่พระเยซูคริสต์วันนี้ให้เราละวางความผิดในอดีตเหล่านั้นและมุ่งมองไปข้างหน้าถึงสิ่งที่พระเจ้าจะช่วยเราเป็นพี่น้องนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้บอกกับเราต้องยอมให้อดีตเป็นอดีตต้องยอมนะครับอย่าเอาอดีตมาเป็นปัจจุบันไม่ได้นะครับยุ่งเลยอย่าฝังใจอยู่กับอดีตแต่จงพัฒนาชีวิตของเราที่เติบโตขึ้นในเรื่องที่เราจะมีความสัมพันธ์ในความรู้เรื่องของพระเจ้าให้จิตใจของเราจดจ่อที่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าแทนที่สิ่งเหล่านั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราไม่พัฒนาชีวิตแบบนี้นะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับอดีตมันหลอกเราอยู่นั่นเลยครับแต่ถ้าเราพัฒนาชีวิตกับพระเจ้ามันมีหลายอย่างนำเราไปในการเดินกับพระเจ้าสุดท้ายเราลืมหมดเลยโดยไม่รู้ตัวพระเจ้าช่วยเรา
ยิ่งไปกว่านั้นกับอาจารย์เปาโลบอกว่าอะไรยังมีบางอย่างครับยังมีบางอย่างที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายสูงสุดในการที่จะมีชีวิตกับพระเจ้าได้อีกอย่างหนึ่งคือความสำเร็จด้วยนะครับความสำเร็จก็เป็นปัญหาเพราะว่าความสำเร็จของบางคนมันผูกคนนั้นไว้ในความสำเร็จเหล่านั้นจนทำให้ออกจากความสำเร็จในอดีตแบบนั้นไม่ได้มันทวงคนนั้นอยู่ความสำเร็จบางอย่างนั่นน่ะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จข้างหน้านั้นไม่ได้เพราะว่าความสำเร็จในอดีตมันกำลังทวงเราไว้พี่น้องเราต้องคิดอย่างนี้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นเหมือนแข่งขันที่อะไรก็ตามที่เราเก็บคะแนนทัวร์นาเมนต์เอาฟุตบอลก็ได้วันนี้ชนะพรุ่งนี้อาจจะแพ้แต่ไม่สำคัญแล้วสุดท้ายในคะแนนต้องมาที่หนึ่งเพื่อเข้าเส้นชัยเข้าวินนั่นสำคัญนั่นบางคนโอ้โหสุดยอดเลยดีมากเลยชนะแต่เป็นไงครับลงไหลอยู่กับความชนะนั้นสุดท้ายพอจบทัวร์นาเมนต์จบการแข่งขันตัวเองนั้นชนะครั้งเดียวแพ้อีก19เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ชนะครั้งนั้นนะครับทำให้ยึดติดอยู่ตรงนั้นและออกมาไม่ได้นั่นข้าพเจ้าได้เมตตาพี่น้องอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าอะไรครับมิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วบางคนยึดติดกับความสำเร็จในอดีตจนไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในปัจจุบันได้นี่ก็เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาชีวิตของเราด้วยเช่นกันจะบอกว่าลืมมันให้หมดคิดถึงอนาคตคิดถึงปัจจุบันแต่ลืมทุกสิ่งที่เป็นอดีตแม้สิ่งที่เป็นอดีตนั้นเคยเป็นความสำเร็จของเราความล้มเหลวและความเจ็บปวดก็ต้องลืมบ่อยครั้งนะครับที่ความผิดพลาดและความเจ็บปวดทำให้เราหยุดอยู่กับที่หรือถอยหลังพี่น้องครับความคิดและความรู้สึกของเราจะสารวนอยู่กับช่วงเวลาแบบนั้นในชีวิตของเราจะวนเวียนเหมือนกับอะไรครับเหมือนอิสราเอลที่เดินอยู่40 ปีวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารนั่นจะบอกว่าอะไรครับให้เราลืมเนี่ยมันหมายความอะไรหมายความว่าเอาออกไปจากความคิดหมายความว่ามองข้ามมันไปพี่น้องซาตานนี่มันฉลาดครับมันเล่นงานคนของพระเจ้าทุกคนคือไม่ให้เราลืมมันฉลาดตรงนี้ครับบางคนเป็นปีเป็นเดือนเป็นหลายปีเป็นหลายเดือนก็ยังไม่ลืมนี่ผมอ่านเฟซบุ๊กเร็วๆนี้ก็ยังพูดเรื่องอดีตอยู่ยังไม่ลืมสักทีแล้วชีวิตจะไปต่อยังไงพอทำท่าจะดีก็คิดถึงเรื่องเดิมพอทำท่าจะดีก็คิดถึงเรื่องเดิมสุดท้ายอะไรครับชีวิตคุณอยู่ที่เดิมไม่เคยไปไหนแค่ดูเหมือนว่าจะไปแต่ยังไม่ได้ไปเลยเพราะว่าหัวใจแล้วก็บางอย่างที่อยู่ข้างในนั้นมันยังคงคืนอยู่กับเรื่องเดิมเรื่องในอดีตแล้วมันมีปัญหานะครับเพราะอะไรครับมันคิดคนเดียวของมันแบบนั้นคนอื่นเขาไม่ได้ร่วมคิดด้วยมีปัญหาอยู่ตรงนี้ครับนั่นก็พระเจ้าเมตตาช่วยเราทั้งหลายพี่น้องตั้งเป้าที่จะลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จไม่ว่าเป็นความเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามให้เราคิดถึงปัจจุบันและอนาคตให้เรามุ่งเดินต่อไปข้างหน้าเพื่อก้าวไปสู่เส้นชัยที่พระเจ้าจะเตรียมไว้ประการสุดท้ายประการที่ 3ประการที่ 3อ่านด้วยกันดีไหมครับตั้งเป้าที่จะโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าจากข้อ 13นี่นะครับประโยคตอนท้ายบอกว่าอะไรอ่านอีกครั้งหนึ่งข้อ 13เห็นไหมครับพี่น้องดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ช่วยได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้ามันเป็นกระบวนการต่อเนื่องนะครับไม่เพียงแค่บากบั่นไม่เพียงแค่ลืมแต่ต้องโน้มตัวเองออกไปมันเป็นกระบวนการต่อเนื่องพี่น้องการมีเป้าหมายเป็นเรื่องที่ดีการลืมนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ทั้งสองส่วนนี้มันไม่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายนะครับถ้าเราจะไปถึงเป้าหมายเราต้องโน้มตัวของเราออกไปเคลื่อนตัวเราออกไปสู่เป้าหมายวันนี้เราต้องพิจารณาตัวเองครับอะไรบ้างที่เรายังไปไม่ถึงอะไรบ้างที่เราไปถึงแล้วมีอะไรบ้างที่เรายังไปไม่ถึงเมื่อพิจารณาตัวเองเมื่อคิดได้อย่างนั้นให้เราโน้มตัวเราเองออกไปหาเป้าหมายที่อยู่เบื้องหน้านั้น
มันอาจจะหมายถึงการรับใช้บางสิ่งบางอย่างที่เรายังคงบกพร่องและอ่อนแอมันอาจจะหมายถึงอะไรครับหมายถึงคุณลักษณะชีวิตของเราบางอย่างที่เรายังคงบกพร่องและอ่อนแอทูลขอที่พระเจ้าช่วยเราพัฒนาชีวิตกับพระเจ้าให้ดีขึ้นหมายถึงอะไรอีกหมายถึงอะไรก็ตามที่อยู่ในชีวิตของเราที่รู้สึกว่าเรายังไปไม่ถึงแต่มันคือเป้าหมายชีวิตของเราพี่น้องที่หลายเราต้องทูลขอพระเจ้าที่จะให้กำลังให้เรี่ยวแรงแก่เราให้สติปัญญาให้หลักคิดให้อุดมการณ์ให้ทัศนคติที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นเคลื่อนตัวเองออกไปไม่ใช่อยู่กับที่ครับพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมรางวัลไว้ให้กับเราทุกคนถ้าเราเป็นนักวิ่งอย่าวิ่งแข่งโดยที่ไม่ได้เข้าเส้นชัยจงเข้าเส้นชัยทุกคนและพระคำของพระเจ้าบอกว่าอะไรครับในข้อ16อ่านดูครับเมื่อได้แค่ไหนแล้วก็ให้ดำเนินตามนั้นต่อไปไม่ใช่หยุดอยู่กับที่แต่ให้เดินอยู่บนเส้นทางนั้นจนกว่าจะถึงเป้าหมายที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้เพื่อเราทั้งหลายพี่น้องครับดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เรารู้และสำแดงสิ่งที่เราได้เรียนรู้นั้นออกมาในชีวิตของเราเหมือนที่พระคำในข้อ16ว่าได้แค่ไหนแล้วก็ให้เราดำเนินตรงตามนั้นต่อไปไม่เพียงแค่บากบั่นมุ่งไปไม่เพียงแค่ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียแต่เราจะเป็นต้องอะไรครับตั้งเป้าชีวิตที่จะโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่มีใครที่เป็นนักวิ่งที่ไม่รู้จักการแข่งขันนิวยอร์กมาราธอนไม่มีใครไม่รู้จักการแข่งขันนิวยอร์กมาราธอนเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสายวิ่งผมนี่ไม่ใช่สายวิ่งผมเป็นสายกินนะแต่ถ้าสายวิ่งนี่เขาต้องรู้จักนิวยอร์กมาราธอนนี่พี่น้องหลายคนอาจจะสายกินเหมือนผมหรือเปล่าดูจากมือและหน้าตาแต่สายวิ่งดูมันไม่ค่อยมีนะในกิจจักรของเราอาจจะมีบ้างบางคนแต่สายวิ่งต้องรู้จักนิวยอร์กมาราธอนเป็นการแข่งขันที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตของนักวิ่งสายวิ่งต้องไปให้ได้หรือโตเกียวมาราธอนก็ดีต้องไปให้ได้แต่ผมจะพูดนิวยอร์กมาราธอนในปี 1986 มีนักวิ่ง 20,000 คนเข้าสมัครนักวิ่ง 20,000 คนเข้าสมัครแต่ทุกคนเข้าเส้นชัยหมดโดยเฉพาะคนแรกที่เข้าเส้นชัยไม่มีใครรู้จักไม่มีใครจำชื่อเลยแต่เรื่องแปลกคือทุกคนจดจำชื่อคนสุดท้ายที่วิ่งเข้าเส้นชัยได้คือมีคนวิ่ง 20,000 คนสมัครเนี่ยและคนแรกเข้าเส้นชัยคนก็ตบมือทุกคนก็จะตบมือแต่ขอโทษนะครับทุกคนที่ดูรายการทุกคนที่ร่วมในประสบการณ์ในครั้งนั้นทุกคนจำชื่อคนที่เข้าเส้นชัยคนสุดท้ายได้ทุกคนจนถึงเวลานี้ยังจำได้อยู่เพราะว่าคนที่เข้าเส้นชัยคนสุดท้ายเขาใช้เวลาวิ่งทั้งหมดเท่าไหร่ครับ4 วัน2 ชั่วโมง47 นาที17 วินาทีเขาวิ่งทั้งหมด4 วัน2 ชั่วโมง47 นาที17 วินาทีนับเป็นการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่ช้าที่สุดในโลกคนนี้ใช้เวลาในการวิ่งทั้งหมด4 วันกว่าระยะทาง 42.195 กิโลเมตรไม่มีใครจดจำ 19,999 คนได้ทุกคนนะครับคือบางคนก็จดจำแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจดจำทั้งหมดแต่ว่าคนสุดท้ายนี่ทุกคนจดจำได้เขาชื่อว่าบ๊อบดีแลนดูภาพบ๊อบดีแลนหน่อยครับขึ้นภาพบ๊อบดีแลนเพราะว่าบ๊อบดีแลนไม่มีท่อนล่างครับไม่มีท่อนล่างเขาใช้มือวิ่งและเขาเข้าเส้นชัยในเวลา4 วันกว่าไปภาพต่อไปครับนี่คือบ๊อบดีแลนไปภาพสุดท้ายที่เขาเข้าเส้นชัยครับนี่ครับเขาชนะ4 วันกว่าเขาไม่มีท่อนล่างเขามีแต่มือ
แล้วเขาใช้มือเนี่ยวิ่งและเขาต้องใช้เวลาถึง4 วันกว่าถึงจะได้เข้าเส้นชัยทุกคนปรบมือแล้วก็รู้จักบ๊อบดีแลนกันทั้งหมดเขากลายเป็นคนที่ดังที่สุดในเวลานั้นและดังจนถึงวันนี้เขากลายเป็นแรงบันดาลใจกับนักวิ่งทุกคนทั่วโลกบ๊อบดีแลนเป็นทหารสงครามผ่านศึกเวียดนามเขาเสียขาทั้ง2 ข้างเสียท่อนล่างไปเมื่อเขาออกลาดตระเวนและเหยียบกับระเบิดที่เวียดนามสุดท้ายเขาพยายามที่จะเอาชนะตัวเองสู้กับความจำกัดของตัวเองและเขาไม่ยอมนั่งวีลแชร์นะครับเพราะว่าในการแข่งขันมาราธอนเนี่ยมันจะมีประเภทที่เรียกว่าคนพิการใช้วีลแชร์แข่งก็ได้แต่บ๊อบบอกว่าไม่เอาเขาจะต้องแข่งแบบคนปกติจนในที่สุดนะครับผู้อำนวยการเนี่ยผู้อำนวยการเนี่ยต้องยอมเลยนะครับยอมให้เขาเข้าร่วมแข่งขันผู้อำนวยการที่ชื่อว่าเฟร็ดเลโบนะครับเขาเป็นผู้อำนวยการการแข่งขันเนี่ยต้องยอมให้บ๊อบเนี่ยเข้าร่วมเพราะว่าบ๊อบยืนยันว่าเขาจะร่วมแบบคนปกติสุดท้ายเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันมาราธอนนิวยอร์กมาราธอนและเขาเข้าเส้นชัยครับ4 วันกว่าทุกคนจดจำชื่อของเขาได้ทั้งหมดแล้วเขากลายเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทุกคนที่มีความจำกัดและไม่ยอมให้ความจำกัดนั้นจำกัดตัวคนนั้นเหมือนกับที่บ๊อบดีแลนได้พิสูจน์แล้วพี่น้องที่รักทั้งหลายในอีก1 ปีข้างหน้าเรายังคงต้องวิ่งต่อไปแต่การวิ่งของเราคือการวิ่งกับพระเยซูเจ้าเป็นการวิ่งฝ่ายวิญญาณเป็นการวิ่งเพื่อพัฒนาชีวิตกับพระเจ้าอย่ายอมแพ้เหมือนบ๊อบดีแลนที่เขาไม่ยอมแพ้พยายามเหมือนกับที่บ๊อบดีแลนพยายามและบ๊อบดีแลนเข้าเส้นชัยเราจะเข้าเส้นชัยในตอนปลายปีนั้นขอพระเจ้าเมตตาครับบางวันไปข้างหน้าลืมบางอย่างลืมทุกอย่างที่หลอกหลอนที่กดดันและทำลายชีวิตของเราและเคลื่อนตัวเองออกไปเหมือนกับที่บ๊อบดีแลนไม่ยอมให้ความจำกัดของเขาจำกัดชีวิตของเขาแล้วเขาเคลื่อนตัวเองออกไปโดยการใช้มือเคลื่อนตัวเองออกไปแล้วก็วิ่ง4 วันกว่าเข้าเส้นชัยทุกคนปรบมือเป็นเสียงเดียวกันและโห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดีเราทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรครับทูตสวรรค์จะพากันปรบมือในชีวิตของเราเพราะว่าเรานั้นตั้งใจที่จะเข้าเส้นชัยในองค์พระเยซูเจ้ากันทุกคนนั้นขอพระเจ้าได้เมตตาอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าผู้สูงสุดมาราธอนของชีวิตกำลังจะเริ่มต้นในปีนี้ท่ามกลางเราทุกคนขอพระเจ้าช่วยเราจะวิ่งอย่างมีเป้าหมายเราจะวิ่งอย่างที่ไม่ให้อดีตหลอกหลอนและทำลายชีวิตของเราแต่เราจะเคลื่อนตัวเองออกไปท่ามกลางความจำกัดที่เรามีเพื่อเราจะเข้าเส้นชัยเพื่อเราจะรับรางวัลจากกลุ่มขอพระเจ้าสนับสนุนเราทุกคนในตลอดทั้งปีนี้ที่จะเคลื่อนตัวเองออกไปในเป้าหมายที่เรามีในชีวิตที่เราจะสัมพันธ์และเติบโตกับพระองค์ทุกการเคลื่อนของเราทุกการก้าวเดินทุกการวิ่งของเราจะเป็นช่วงจังหวะที่พอดีที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ให้เราได้พร้อมจะเรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้นให้เราได้ไว้วางใจและมั่นใจว่าพระเจ้ายังคงอยู่กับเราตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดขอพระเจ้าได้อวยพรสนับสนุนเสริมสร้างกำลังชีวิตของเราทั้งหลายในการก้าวเดินติดตามพระเจ้าตลอดนับจากนี้ไปจนถึงปีนี้ขอพระเจ้าได้อวยพรทุกคนในเช้านี้อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเจ้าอาเมนขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมทางคริสตจักรแบปติสต์สงขลาหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับพระพรได้รับคำหนุนใจตลอดจนถึงข้อคิดในการดำเนินชีวิตผ่านทางพระวจนะและคำเทศนานะครับหากพี่น้องที่สนใจอยากจะรู้จักกับพระเจ้าสามารถที่จะติดต่อกับคริสตจักรใกล้บ้านของท่านได้หรือสามารถติดต่อเราได้ที่ Facebook คริสตจักรแบปติสต์สงขลานะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ